บายดีทุกท่านได้เข้ามาในช่อง YouTube High Graphic ครับมื้อนี้ได้รับโน้ตบุ๊กจากลูกค้าที่บอกว่าคอมพิวเตอร์ของพวกเขาบ่สามารถกดปุ่มแป้นพิมพ์ได้ในปัจจุบันให้เข้าไปใน Disassemble เครื่องในวิดีโอนี้ข้าพเจ้าต้องไวต่อกับการหลุดพ้นเวลาการทบทวนคืนสำหรับทุกคนนักวิชาการคอมพิวเตอร์จำเป็นต้องได้เฮ็ดเวียกหลายระมัดระวังสำหรับแต่ละสกริวกับองค์ประกอบในวิดีโอ10 นาทีนี้ค่อยบ่เพียงแต่สอนให้คนติดตามค่อยจะมีวิดีโออีกอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นวิธีการแก้ไขคอมพิวเตอร์ในรายละเอียดเพิ่มเติมกรุณาเบิ่งค่อยเปลี่ยนเป็นพิมพ์แล็ปท็อปที่โมเดลเข้าไปในห่างกายกระเจนี้แม่นประกอบด้วยปุ่มโซลเดอร์พลาสติกบ่คือกับกระเจแยกต่างหากที่ fasten โดย lever จับคู่ถ้ามีเทคนิคเล็กน้อยที่คนสามารถเฮ็ดมันเองอยู่เหือนแต่ค่อยแนะนำให้ปล่อยให้เป็นมืออาชีพที่พวกเขาเฮ็ดด้วยประสบการณ์หลายกว่าและมีความเสี่ยงน้อยต่อทรัพย์สินปัจจุบันค่อยมักจะไปเฮือนลูกค้าเพื่อรับเครื่องมาเฮือนเพื่อซ่อมแปลงและยังขึ้นกับลูกค้าถ้าลูกค้าบ่ยอมให้ค่อยเอาเครื่องกลับบ้านค่อยก็จัดการอยู่เฮือนของลูกค้าเพื่อเกียรติศักดิ์ศรี
โดยพื้นฐานแล้วเพื่อเฮ็ดสำเร็จการทดแทนแป้นพิมพ์ใหม่สำหรับลูกค้าและในปัจจุบันข้าพเจ้าจำเป็นต้องได้ทบทวนคืนมันอย่างระมัดระวังและระมัดระวังหลายกว่าเก่าสำหรับเวียกงานถ้าคนเห็นว่าวิดีโอของข้อยน่าสนใจและเป็นประโยชน์กรุณากดปุ่ม Subscribe กดไลค์หรือแชร์วิดีโอถ้าหากว่าท่านเห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นจำนวนหลายเวลาเฮ็ดเวียกนี้แม่นค่อนข้างยาวบ่เฮ็ดเวียกไวคือในวิดีโอทุกคนที่ต้องการซื้อองค์ประกอบที่ดีราคาถูกกรุณาโทรหาข้าพเจ้าสนองอุปกรณ์โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ทั้งหมดตอนนี้มันสำเร็จแล้ว 99% น้องต้องทดสอบอย่างระมัดระวังก่อนจะมอบให้ลูกค้าค่อยต้องกดใส่ตัวหนังสือและไอคอนเพื่อเบิ่งว่ามันเฮ็ดเวียกได้ดีและนั้นก็แม่นค่อยได้เงินจากลูกค้าคนที่ถูกต้องขอบใจสำหรับการเบิ่งพวกเราจะพบท่านในวิดีโอต่อไปในเวลา 8 โมงแลงของทุกวันศุกร์และวันเสาร์